สัยหนีบครับนี่ครับ นั่นแหละจุกแล้วพี่น้องเอ้ยดูสงสารอย่างเลยคู่นี้จุกตั้งแต่ก่อนชกนี่ครับ จุกจักรจีสวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้ยพามาดูนะครับมวยทะเลครับมวยทะเลท่านสุภาพสตรีนะครับโอ้โหนี่ครับขึ้นมานี่ก็มีการกรี๊ดนะครับสนั่นหวั่นไหวครับโอ้ยกจักรแล้วดูว่าลืมโกนหนวดมาหรือเปล่าครับ นี่ครับ แล้วก็กำลังใส่อุปกรณ์เซฟตี้ครับนี่ครับเสื้อชูชีพหรืออุปกรณ์ PE นั่นเองครับเพื่อป้องกันการจมน้ำนั่นเองครับผมแม่พี่น้องทางสตาฟด้านล่างครับก็เตรียมกันเพื่อนักกีฬาจะตกน้ำก็ทำการช่วยเหลือได้ทันนะครับผมแม่พี่น้องนี่ครับผู้ใหญ่อะไรนะครับมาดูครับหมู่หนึ่งครับน่าจะเป็นเสื้อขาวครับหมู่หนึ่งทำไม่ได้ไม่มีคนรู้จักเหตุการณ์เลยเวรกรรมอะไรนะผู้ใหญ่สอนเรื่องจริงมาพูดเรื่องยังไงเนี่ยมาดูครับคู่นี้ครับคู่นี้จะพลิกล็อกหรือว่าจะล็อกพลิกพ่อแม่พี่น้องนี่ครับกลัวแต่ขึ้นเวทีปุ๊บตกน้ำก่อนเพื่อนนะครับยังไม่ได้ชกนี่นะครับ โอ้โหนี่ครับมีแต่เสียงแล้วก็เห็นปกมือในยกนะครับแล้วก็มีเป็นกำลังใจทั้งยกหน่อยครับวันนี้จะทำการไหว้ครูกันครับตอนนี้ครับผู้อุปถัมภ์หลักอย่างเป็นทางการที่หน้าจัดมีคณะครูกันแล้วครับไม่เป็นไรจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกอันนี้ไหว้ครูกันครับโอ้ไหว้4มุมเลยครับโอ้มุมแดงครับไหว้ครูพร้อมไม่ได้เป็นมองหน้ามาคู่นี้ใครจะร่วงใครจะน็อกใครรอลุ้นกันครับโอ้ดูครับมุมน้ำเงินเหมือนกับประกวดนางงามมณฑมาศอะไรประมาณนั้นครับเอามาดูครับยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มครับเริ่มเลยคู่ที่9ปฏิคณะมงคลกับพนงบุญทวีครับเดินนะครับเธอเป็นวังพร้อมนะครับใช่ไหมครับถ้าคู่ไหนไม่พร้อมเราจะเลื่อนผ่านนะครับให้คู่ที่พร้อมชกนะครับเอาครับค่อยๆขยับนะครับขยับเร็วโอ้พ่อแม่พี่น้องมันขยับยากขยับเย็นแท้เจ็บเห็นไหมที่เสียงนี่คือตัวความสูงขยับไปขยับมาเจ็บหมดแล้วโอ้ยอะไรจะใหญ่ปานนั้นขยับไปขยับมาเจ็บหมดแล้วพี่น้องเอ้ยดูอุ้ยนั่นน่ะต่อยตั้ง3 ยกครับถลอกหมดแล้วพี่น้องเอ้ยจุกแล้วครับนั่นน่ะคู่นี้น่าจะใช้เวลานานสงสัยหนีบครับนี่ครับนั่นแหละจุกแล้วพี่น้องเอ้ยดูสงสารอย่างเลยคู่นี้จุกตั้งแต่ก่อนชกนี่ครับจุกเพราะอะไรครับดูเอาเองครับจบแล้วกระบวนการประมูลครับข้อนี้ไปเพราะว่าเธอจะกินอะไรก็น้ำมันเดี๋ยวแถมน้ำมันประมูลไปครับแถมน้ำมันเอามาดูกันครับพ่อแม่พี่น้องยังไม่หายจุกเลยนั่นน่ะจับมือเลยครับสัมผัสมือกันหน่อยเพราะว่าสัมผัสมือเลยร่วงเลยเนี่ยเอามาดูพี่น้องยกที่1เริ่มขึ้นครับคู่นี้ครับโอ้โหยับซ้ายอย่างสวยงามยับขวาอย่างสวยงามเอาอย่ายับอีกดึบจะร่วงแล้วโอ้ยจุกอยู่ครับจุกอยู่ครับไม่ใช่จุกที่ท้องครับจุกตรงขาหนีบครับเอามุมแดงมุมน้ำเงินทำไง
เอ้ามุมน้ำเงินต่อยขวามุมแดงต่อยซ้ายมุมแดงต่อยซ้ายโอ้มุมแดงต่อยซ้ายยังจุกอยู่เลยครับโอ้ยมุมน้ำเงินนี่ยังจุกอยู่เลยครับมันใหญ่เกินตัวครับเอ้าต่อยขวาแล้วครับมุมน้ำเงินเอ้ามุมแดงทำไงเอ้ามุมแดงต่อยซ้ายมุมน้ำเงินต่อยขวาเอ้ามุมแดงต่อยซ้ายมุมน้ำเงินต่อยขวาเอ้าสังเกตที่เจ้าหน้าที่นะครับตอนนี้มีความสุขเหลือเกิน เอ้ามุมแดงต่อยซ้ายโอ้ยหมดยกโอ้ถอยมาพักยกกันไหมนั่นน่ะดูครับเสมอกันอยู่ครับยกแรกครับพี่น้องผมว่าท่านนายกจะลดรางวัลนะดูสิครับตัดรางวัลด้วยคู่นี้ไม่ต้องกลับเข้ามุมนอนกัน โอ้ยสงสารในตอนกระดึบไปนี่พี่น้องใหญ่เกินตัวมันเลยจุกครับนี่ครับทั้งคู่เลยครับกลับบ้านนี่สงสัยจะเดินท่าไม่ปกติอ้าวใกล้ๆกันแล้วครับมาดูยกที่2ยกที่2เริ่มขึ้นเอาต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินต่อยขวาเอาต่อยซ้ายไม่ลงครับไม่ลงเอามีแกะเอาได้จักรจีเจ๊จักรแลเอาเรืออีกยกหนึ่งครับว่ายกแรกเสมอกันครับไปยกมาดูครับยกสุดท้ายครับใครจะได้ชัยชนะไปครับถ้ามุมน้ำเงินชนะครับก็จะเป็นเสมอกันนะครับตอนนี้ก็ทางมุมแดงยังนำอยู่ครับนี่ครับเพราะว่ายกแรกเสมอกันอยู่ครับพี่น้องเป็นอยู่ที่8ใช่ไหมครับทยอยเข้ามานะครับเรื่อยๆกับที่ต่อไปนะครับกับชนะมงคลหมู่2นะครับกับชนะลงบุตรีหมู่6นะครับกุญแจนะครับรถฮอนด้านะครับมีโดเรมอนด้วยของท่านใดนะครับมารับได้ที่กองบริการพร้อมห้าถ่ายนะครับชุดต่อไปพร้อมนะครับดีนะครับรับกุญแจนะครับฮอนด้าพร้อมโดเรมอนนะครับอันนี้กำลังพักเหนื่อยอยู่ครับเหนื่อยนะครับเหนื่อยตอนไหนกระดึบไปนี่นะครับนี่ครับคู่ต่อไปพร้อมนะครับพร้อมนะครับเตรียมตัวรอเลยนะครับเหนื่อยตอนกระดึบไปนี่นะครับพี่น้องยกสุดท้ายนะครับดูครับเหนื่อยนี่ก็เป็นยกตัดสินครับท่านผู้ชมครับมาดูซิว่าใครจะชนะนะครับผมก่อนที่จะชมการแข่งขันครับมาดูบรรยากาศกันก่อนครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับตอนนี้ก็ทุกคนเริ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายครับพร้อมแล้วคุณท็อปมาที่เดิมเห็นเส้นแดงไหมครับน้ำส้มแดงท่านผู้ชมมาดูยกสุดท้ายครับกำลังจะทำการแข่งขันใครจะชนะนะครับเพราะว่าตอนนี้มุมแดงกำลังนำอยู่นะครับคะแนนยังนำอยู่ยกแรกเสมอกันยกที่2มุมแดงชนะมาดูยกสุดท้ายครับยกที่3โอ้สงสารครับใหญ่เกินตัวครับกว่าจะถึงนี่จุกกันหมดครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ถลอกปอกเปิกหมดแล้วแตะมือครับยกสุดท้ายครับเอายกสุดท้ายกำลังมองหน้ากันจะเอายังไงครับมียิ้มใส่กันด้วยเอายับซ้ายมุมแดงยับซ้ายยังไม่ถึงมุมแดงโอ้โหมุมเงินต่อยขวามุมแดงยับซ้ายมุมเงินต่อยขวามุมแดงยับซ้ายมุมแดงเอาจะขึ้น
สมันเกอร์เสมอกันครับโอ้ เสมอกันนะครับ โอ้มันครับพ่อแม่พี่น้องตัวนี้ก็เสมอกันโดยต่างคนต่างตกน้ำคนละ1 ทีครับแล้วก็เสมอกันยก1ก็ถือว่าเจ้ากันไปครับ ขึ้นจากเวทีก็จับไม้จับมือกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับนะครับกับประเพณีงานลอยกระทงของตำบลพุทธบุกนะครับก็ใครอยู่ระแวกแถวนี้ก็สามารถมาชมงานได้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ก็อุชิตับขออนุญาตลาทุกๆคนไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครต์ให้อุชิตับด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีอะไรดีๆที่อุชิตับจะมาลงยูทูบให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม วัดร่มมีปรึงเกลียนพระนงสาราต้องลงโซเซนเรียนนาป้าตานจะเรียนกีตาร์จับเปียเส้นกรบเรียนขมักยัวสันเกินเมียนได้แค่น้องยัวยา